ช่อง nonni.com อีกแล้วนะคะวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันนนนี่มาอยู่หอ EP 2นะคะมาแล้วหลายคนแบบชอบมากๆเลยวันนี้ก็มาจัดให้นะคะเราจะอยู่ต่อกันอยู่ต่ออีกเหรอใช่ใครแล้วไม่เข็ดอ่ะไม่เข็ดกินบะหมี่ด้วยขี้ฟันเนี่ยนะไม่อย่าไปบอกเขาสิก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะคะต้องกดไปดูก่อนนะเป็นการอยู่หอครั้งแรกคนเดียวเลยนะคะนอนค้างไป1 คืนนะคะแต่ก็ตอนยังไม่เข็ดเนาะเพราะแบบคนดูชอบแล้วก็จะจัดให้นี่เก็บของออกได้แล้วเดี๋ยวจะมีคนมาอยู่แล้วเฮ้ยไม่ห้องมันโล่งเกินเดี๋ยวหนูตกแต่งห้องให้ตกแต่งอีกใช่หนูคิดว่าเดี๋ยวจะไปช้อปปิ้งเปลี่ยนผ้าปูที่นอนเปลี่ยนม่านเปลี่ยนอะไรเงี้ยแล้วก็จัดโต๊ะเครื่องเขียนอะไรแบบนี้นี่มันห้องเช่านะหนูจะมาตกแต่งอะไรไม่ได้นะได้เสียหายเพราะปรับนะไม่เสียหายเนาะเดี๋ยวหนูอยู่แล้วตกแต่งแล้วสวยเดี๋ยวขายห้องต่อถ้าสวยอย่างนี้ถ้าสวยอ่ะแล้วหนูออกกับพ่อเอาของสวยๆไว้แต่ถ้าไม่สวยอ่ะพ่อจะปรับเงินอะไรก็เป็นอย่างนี้เลยไม่เพื่อหนูแบบเรียนออนไลน์อะไรอย่างงี้ไงโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งอุปกรณ์จัดห้องกันเลยนะคะไปกันเลยค่ะตอนนี้เราก็มาถึงกันที่อีเกียบางใหญ่แล้วนะคะทุกคนเราจะเข้าไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรให้เราซื้อบ้างนี่ค่ะคนเยอะมากรอเข้าห้างกันเรามาแบบขนาดมาแต่เช้าเลยนะเนี่ยค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่อีเกียแล้วนะคะคือเหมือนแบบเขาจัดใหม่แล้วก็แบบมีมุมใหม่ๆเต็มเลยตอนนี้ก็มาอยู่ในห้องนะคะเดี๋ยวให้ดูนี่เป็นแบบโต๊ะเครื่องเขียนอย่างนี้ด้วยน่ารักมากเลยอ่ะดูดิมีพวกแบบกล่องเก็บของด้วยเนี่ยลิ้นชักอะเอาไว้ใส่ของได้เขาจัดดูเป็นโทนแบบอบอุ่นมินิมอลมานี่นะคะเราเลือกได้1 อย่างแล้วเป็นแก้วแบบนี้เอาไว้แบบใส่น้ำข้างนอนแล้วก็ลิ้นใส่แก้วนี่ทุกคนเรามาเจอหมอนแล้วร้านนี้น่ารักมากปลอกหมอนอิง199 บาทสวยนะนี่เรามาเลือกปลอกหมอนอิงนะคะมีหลายแบบมากนี่เราต้นไม้นี้ไปด้วยนะคะกับกระถางเป็นต้นไม้ปลอมให้ดูรักธรรมชาตินะนี่เราจะเจอต้นไม้อีกแล้วจะมีความแบบร่มรื่นเอาไปด้วยนี่ทุกคนเรามาเจอหมอนคือเป็นหมอนแบบเย็นอะนอนแล้วก็จะมีความแบบเย็นหัวนิดนึงอะไรอย่างงี้เดี๋ยวเอาหมอนไปด้วยนี่เรามาเจอผ้าม่านนะคะเป็นอย่างนี้สวยมากเลยเรามาเจอกระบองเพชรน้องน่ารักมากคนดูดิเนี่ย29 บาทเองตอนนี้เราก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะนี่เลยเดี๋ยวเราจะเดินไปจ่ายเงินกันดีกว่าหิวนะคะต้องเติมพลังด้วยนนนี่จะไปอยู่หออะไรเขายังไม่เปิดเลยอยู่หอพ่อ EP 2เดี๋ยวหนูตกแต่งคิดราคาเพิ่มเลยค่ะเฟอร์นิเจอร์ตอนนี้เราก็มาถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คนของที่เราซื้อเมื่อกี้มาแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะเหมือนจะย้ายบ้านเลยทุกคนมีการแต่งห้องด้วยอ่ะแล้วก็จะแต่งเป็นโซนแบบเขียวอ่อนอะไรอย่างงี้นะคะเป็นธรรมชาติเราจะได้ลองเปลี่ยนแนวจากสีชมพูบ้างนะคะแล้วก็มีหมอนด้วยนะที่ซื้อมาแล้วก็นี้ด้วยนี่ก็กะจะมาเจาะตรงข้างบนตรงนี้นะคะไม่นี่ เฮ้ยไม่มันสวยแล้วเจาะแล้วก็วางตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยเจาะต้นไม้200อันนี้เลยนะคะพิเศษสุดเลยนี่คือจะจัดมาเตรียมเรียนออนไลน์เลยนะทุกคนสวยมากอ่ะจัดชุดคอมมาเรียนออนไลน์นี่อันนี้ก็คือจะเป็นจอคอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็โน้ตบุ๊กด้วยนะคือเราสั่งมาไว้สำหรับเรียนออนไลน์นะใครอยากดูคลิปเรียนออนไลน์ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวจะมาเริ่มจัดจากตรงไหนก่อนดีช่วยย้ายโต๊ะมาหน่อยมาแล้วนะคะทุกคนอันนี้ก็คือเป็นโต๊ะจากอีเกียเหมือนกันนะ หลายคนถามว่าซื้อโต๊ะจากไหนคือโต๊ะเนี้ยน่ารักมากเป็นสีขาวๆเราจะมาติดม่านกันก่อนนะคะทุกคนลายนี้มันแบบเข้ากับลายแบบปลอกหมอนที่นอนนะคะทุกคนพ่อมาเสร็จแล้วนะคะทุกคนเป็นไงบ้างเป็นม่านที่แบบบางมากจริงๆแสงโอ้โหแสงก็คือจ้ามากๆเลยถ้าดูใกล้ๆดีเทลก็จะเป็นแบบไม่ลายแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาแกะหมอนที่เราซื้อมากันดีกว่าใส่กับอันนี้นะคะ
เดี๋ยวเหมือนเป็นการซ้อมจัดหอพอโรงเรียนเปิดปุ๊บก็เอาของที่ซื้อมาไปไว้ที่หอที่โรงเรียนจริงๆนี่เสร็จแล้วหมอนผีเสื้อของเราก็เมื่อกี้แวะไปขนของมานะคะจากบ้านคือเหนื่อยมากๆเลยไปเอาของมาแบบเยอะมากทั้งแบบจานชามช้อนซ่อมเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนผ้าห่มนะคะแล้วก็ใส่ปลอกผ้าห่มเป็นสีเขียวกันทุกคนคะคือตอนนี้เกิดปัญหาใหญ่ ใส่ปลอกผ้าห่มไม่เป็นนะพ่อก็ไม่ช่วยเลย เขาทำให้เป็นเหมือนกัน ผู้ช่วยมาแล้วนะคะแม่ แค่นี้ก็ใส่เองไม่เป็น หนูจะอยู่รอดไหมเนี่ย สร้างความลำบากให้ครอบครัว แล้วหอจริงอยู่ห่างจากบ้าน20 กิโลนะ หนูจะเรียกแม่แบบนี้ไม่ได้นะ หนูก็คงมั่วเองกับเพื่อนน่ะ นี่ในที่สุดเราก็ใส่ปลอกผ้าห่มเสร็จนะคะแล้วก็ขอขอบคุณคุณแม่ด้วยที่มาช่วยแล้วไม่งั้นเราก็คงไม่รอดแล้วตอนนี้ แล้วเราก็เอาหมอนผีเสื้อมาวางนะคะน่ารักมากเลยเดี๋ยวจะมาใส่นี้ต่อมันเป็นแบบผ้าคลุมปลายเตียงอะเสร็จแล้วนะคะทุกคนเหนื่อยค่ะเดี๋ยวเราจะมาแปะโปสเตอร์กันดีกว่านะคะให้ห้องมันมีความแบบตะมีขึ้นมันแบบโล่งเกินไปแต่ว่าเราจะแบบติดเป็นพวกอย่างเงี้ยไว้ก็จะมีความแบบผู้ใหญ่นิดนึงเหนื่อยก็เมื่อกี้นะคะแปะวอลเปเปอร์ไปนิดหน่อยแล้วก็จะเห็นจากฉากรินน้ำนะที่จะมีคนแบบปุ๊กปิ๊กมุ้งมิงนะเดี๋ยวขอพักกินน้ำก่อนนะคะแก้วน้ำเป็นน้องหน้ายิ้มด้วยน่ารักมากเริ่มจากประตูตรงนี้เลยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นโซนครัวนะทุกคนด้านบนนะคะก็จะเป็นจานที่เราซื้อมาจากคลิปแกะพัสดุของ Shopee นะคะน่ารักมากเป็นจานแบบเกาหลีนะคะแล้วก็แปะโปสการ์ดตรงนี้นะคะมีต้นไม้ปลอมด้วยให้มีความแบบเขียวๆนิดนึงแล้วก็ด้านล่างก็จะมีเป็นพวกที่แขวนต่างๆนะคะนี่เลยแล้วก็มีกระจกด้วยนะนี่เราเอากระจกมาด้วยทำไมเป็นกระจกโฟมแบบนี้นะคะตรงนี้ก็จะมีเป็นแบบแก้วน้ำเนาะแล้วก็มีกาต้มมาม่า จาก EP ที่แล้วจะบอกว่าเราเอาช้อนส้อมนะทุกคนตาดาเอามาอย่างละ1 คู่ช้อนส้อมทองนะคะแล้วก็ช้อนชงกาแฟตรงนี้ก็จะเป็นตู้เย็นนะคะประมาณนี้เลยสำหรับโซนครัวนะคะมีความแบบน่ารักสไตล์เกาหลีถัดมาก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวแบบนี้นะคะนี่เลยแล้วก็ด้านนี้นะคะก็จะเป็นมุมนั่งเล่นนะคะจะแต่งเป็นโซนแบบสีชมพูเนาะแล้วก็เอาตุ๊กตามาวางแล้วก็แหงนไปด้านบนอันนี้ก็จะเป็นโปสเตอร์นะคะที่เอามาแปะน่ารักสีแบบโทนฟ้าเหลืองอบอุ่นนิดนึงเป็นเตียงนอนนะคะทุกคนจะบอกว่าเป็นธีมแบบเขียวขาวนิดนึงเขียวอมเหลืองนะคะน่ารักมากแล้วก็เป็นผีเสื้อนะคะมีเป็นตุ๊กตาด้วยนี่บัสไลเยียร์แล้วก็จัสมินนะคะนี่ทุกคนแล้วก็มีผ้าเตียงเป็นสีขาวสวยมากถัดมานะคะด้านนี้ก็จะเป็นโซนเรียนออนไลน์แล้วก็ทำงานนะคะจะบอกว่าแบบภูมิใจมากชอบมากนี่ก็เป็นจอที่ได้มาใหม่นะคะเป็นจอของหัวเว่ยกับโน้ตบุ๊กนะคะของหัวเว่ยเหมือนกันให้ดูด้านหลังคือแบบสวยมากทุกคนนี่คือเป็นแบบสีขาวแบบนี้เลยนะคะแล้วก็จอใหญ่สะใจมากชอบด้านนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะแล้วก็แอบแปะโปสเตอร์นิดหนึ่งมีรูปนะคะแต่ว่าคือพ่ออะสรุปพ่อไม่ให้เจาะนะคะคือตอนแรกกะจะแบบเจาะติดตรงนี้แล้วก็แบบสวยๆสรุปว่าที่ซื้อมาทั้งหมดพ่อไม่ให้เจาะก็เลยต้องแบบตั้งเอาไว้แล้วก็เป็นโซนผ้าม่านตรงนี้นะคะนี่อันนี้ก็คือเพิ่งสั่งมาจาก Shopee นะคะจากคลิปแกะพัสดุนะเป็นแบบ Galaxy เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะแล้วเขาก็จะฉายแสงขึ้นไปเป็นดาวอย่างนี้นะเดี๋ยวลองปิดไฟก่อนไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหมแต่ว่ามันยังสว่างอยู่ไงตรงนี้มันก็จะมีความเป็นแบบสีน้ำเงินนะคะเป็นเหมือนท้องฟ้านะแต่ว่าถ้ากลางคืนน่ะจะแบบสวยมากๆเลย
กลับมาที่มุมนี้นะคะ เป็นมุมเรียนออนไลน์ของเราแล้วก็ใช้ทำงานได้ด้วยคือเราแบบชอบมากทำงานไปก็เห็นวิวสวนวิวธรรมชาติไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า อันนี้เลยก็คือแบบเหิมมากๆเลยนะคะ เป็นหัวเว่ย MateBook D15 จะบอกว่าแบบหน้าจอแบบใหญ่กว้างมากๆเลยนะคะ แล้วก็ CPU เป็นแบบรุ่นล่าสุดเลยนะทุกคนนี่ แล้วก็มีปุ่มสแกนนิ้วด้วยตรงปุ่มเปิดปิดเครื่องนะคะ ก็สามารถสแกนนิ้วเปิดได้เลยนะคะ ที่สำคัญคือใช้เรียนออนไลน์ได้ด้วยนะคะหลายคนอาจจะแบบไม่เห็นกล้องใช่ไหมกล้องอยู่ตรงไหนนี่ทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูกระดาน้องเขามีกล้องแบบนี้นะคะแล้วก็สามารถเปิดกล้องเรียนออนไลน์ได้เลยตรงนี้คือแบบชอบมากๆเลยดูดิสะดวกมากๆเลยนี่คือชอบแบบหน้าจอเขามากๆเลยนะคะนี่เป็นแบบลดแสงสีฟ้าด้วยนะคะช่วยถนอมสายตาด้วยแล้วก็หน้าจอนะคะใหญ่เป็นพิเศษเลย 15.6 นิ้วนะคะนี่แถมตัวเครื่องคือเบามากทุกคนดูเนี่ยเบาแบบเบามากๆเลยพกไปทำงานก็สะดวกมากๆเลยส่วนหน้านี้นะคะนี่คือแบบชอบมากทุกคนเป็นจอหัวเว่ย MateView นะคะที่เราใช้ต่อกับหัวเว่ย MateBook D15 นะคะอันนี้คือต่อแบบไร้สายเลยนะทุกคนคือไม่ต้องเสียบสายเลยสามารถต่อได้เลยนะคะ คือหน้าจอใหญ่มากๆเลยนะคะ 28.2 นิ้วนะเป็นแบบ 4K เลยทุกคนแบบชัดมากอันนี้ก็เป็น wallpaper ของเราน่ารักไหมคือจอบางสวยมากนี่เป็นสีซิลเวอร์นะคะดูดิทุกคนด้านหลังก็คือแบบสวยมากๆเลยแล้วจอก็สามารถปรับเอียงได้นะคะเอียงแบบนี้นะตึ้งอย่างนี้ก็จะปรับระดับความสูงก็ได้นะตาดาเห็นไหมทุกคนปรับขึ้นปรับลงได้สะดวกมากจริงแล้วก็มีหน้าล่างนะคะเป็นแบบทัชสกรีนด้วยนะทุกคนแตะไปปึ้งนี่แล้วก็เลือกเมนูได้ปรับความสว่างได้นะคะอย่างนี้เลยเฮ้ยคืออันเนี้ยแบบชอบมากสะดวกมากจริงๆด้านล่างนะคะก็จะมีลำโพงแล้วก็ไมโครโฟนในตัวเลยก็สามารถใช้เรียนออนไลน์ได้ด้วยนะคะจอใหญ่แบบไม่ต้องเสียบหูฟังเลยนะแล้วก็มีช่องต่อให้แบบครบเลยนะคะคือแบบสีสวยมากๆเลยนี่จริงๆมันแบบเชื่อมต่อกับมือถือได้เลยนะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นคีย์บอร์ดของเรานะคะนี่เป็น mechanical นะคะคือใช้แบบดูหนังได้แบบเต็มจอไม่ใช่เราใช้เรียนนี่นะทุกคน นี่นะคะใช้เรียนได้นะนี่ก็ใช้เรียนออนไลน์ได้เลยดูหนังก็เต็มจอสุดๆชอบมากก็ไปตามกันได้นะคะเหมาะมากเรียนออนไลน์หรือว่าทำงานต่างๆก็คือใช้ได้เลยเดี๋ยวจะทิ้งพิกัดให้ที่ description บอกละกันเนาะโอเคตรงนี้นะคะก็จะมีเป็นน้องกระบองเพชรของเรานะคะที่ซื้อมาจากอีเกียนะน้องน่ารักมากเลยราคา29 บาทเอง แล้วก็มีสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะไว้ฉีดระหว่างทำงานเนาะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับโต๊ะทำงานแล้วก็เรียนออนไลน์ของเรานะคะชอบมากก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะสำหรับการแต่งห้องวันนี้คือเหนื่อยมากแต่ว่าขั้นตอนสุดท้ายก็คือการดูดฝุ่นนะคะนี่ก็คือเตรียมเครื่องดูดฝุ่นมาเลยนะตัวนี้นะคะก็จะช่วยดูดไรฝุ่นแล้วก็ฆ่าเชื้อด้วยนะทุกคนนี่ให้ดูก็คือภูมิใจมากไม่ไหวแล้วถ้าใครชอบนะคะฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะเดี๋ยวจะมาทำ EP 3 อีกนะถ้ามีคนอยากดูเนาะโอเคก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็ของที่เรามารีวิวมาแต่งห้องในวันนี้ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ description box นะคะเผื่อใครสนใจก็ไปสั่งตามกันได้เลยนะคะโอเควันนี้ไปแล้วนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะเผื่อมี EP 3จะแบบมาดูเป็นคนแรกเลยโอเควันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย